ตัวละครตู้ถัดไปเทพองค์ใหม่ได้ถือกำเนิดพร้อมกิจกรรมใหม่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมใหม่เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับกิจกรรมตัวละครครั้งถัดไปเนี่ยมีสปอยมาแบบเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจะมีในส่วนของตัวละครตู้ถัดไปนับจากตู้นี้เนี่ยจะมีเทพองค์ใหม่ถือกำเนิดนะครับซึ่งตัวละครในรูปภาพอยากจะเดากันไหมจริงๆรูปภาพมันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นรูปภาพแบบว่าให้เราทายแบบเนี้ย มันเหมือนกัน มันยังไงก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้แบบตรงๆ แต่ถ้าตามหลักฐานจริงๆเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวทีมิดนะฮะ หรือถ้ามันจะไม่ใช่อาร์ทิมิดจริงๆ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวทอ แต่มันมีหลักฐานไปที่ตัวอาร์ทิมิดเนี่ยมากที่สุดนะครับ ตัวทอยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาเลยนั่นเอง ดังนั้นผมก็คิดว่า ตู้ถัดไปหรือตัวใหม่ที่จะเข้านะครับก็น่าจะเป็นตัว Artemis นี่แหละคุณผู้ชมและในส่วนของกิจกรรมนะครับในรอบนี้ที่มันมาเนี่ยบางทีมันอาจจะเชื่อมมาในกิจกรรมก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมก็จะมีในส่วนของสมบัติแห่งเจ้าทะเลนะครับสำหรับสมบัติแห่งเจ้าทะเลเนี่ยค่าการันตีจากตู้ที่แล้วนะครับมาตู้นี้มันก็ยังคงเหลืออยู่แต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะรีเซ็ตใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชม และก็ในส่วนของตัวร้านค้าแรกนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนมีในส่วนของหอกนะครับนี่แล้วก็จะมีอาวุธใหม่ๆที่เป็นอาวุธลับของตัวเฉพาะนะอันนี้นะครับเป็นของใครอ่ะ ไม่รู้นะครับรู้แค่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นของกาเบรียลส่วนที่เหลือไม่น่าแลกเลยเพราะว่าเราสามารถเก็บไอ้เจ้าตัวนี้ได้แต้มตัวนี้มันเก็บได้จริงๆนะแล้วก็เอาไปแลกในรอบหน้าได้สมมติว่าใครจะมาลุ้นดวงเอาของกาเบรียลในรอบนี้แล้วมันออกเป็นกาเบรียลมาเหลือในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเก็บแล้วเอาไปแลกอาวุธที่มันตรงสายในตู้หน้าได้นะเพราะว่านานๆทีนึงเนี่ยอาวุธมันก็มีมานะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยอย่าไปซื้อนะครับเพราะว่าอย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ย เปรียบเป็นเพชรแล้วก็อยู่ที่ 3,600 เพชรนะฮะต่อ1ก้อนในการประมูลดังนั้นใช้เจ้าตัวเหรียญตัวนี้มาแลกเนี่ยมันไม่คุ้มแน่นอนและภารกิจรายวันเนี่ยต้องทำให้ครบนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตรงนี้นี่คือแบบว่าเพชรอะวันหนึ่งอะเวลา500เลยเด้อคือแบบเยอะมากใครที่แบบว่าหาเพชรไม่ได้อย่าพลาดที่จะทำกิจกรรมตรงนี้เชียวนะเพราะว่ามีตั้ง14วันนะคุณผู้ชม และก็จะมีในส่วนของปีศาจใหม่ไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดหลักสำคัญจริงๆที่ผมอยากจะพูดถึงนะเพราะว่าเวลามีปีศาจใหม่มาเนี่ยเราจะได้ขยับค่าพลังกันนะครับหนึ่งเลยคือแบบมีของดีๆมาอย่างเช่นป้องกันเวทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตะขาบเนี่ย HP 5%นะครับแล้วก็จะมีเมื่อผ่านผจญภัยนะครับ6ด่านเนี่ยโจมตี 1%โอ้โหอันนี้น่าได้มากคุณผู้ชมเพราะว่าเราผจญภัยมาเนี่ย ค่อนข้างหลายด่านมากแล้วนะครับถ้าได้เป็นเปอร์เซ็นต์นี้คงจะเยอะน่าดูแน่ๆและก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นระดับ SSR ธรรมดาทั่วไปเนี่ยเมื่ออัพมังกรยัด50ขั้นนะครับจะได้ป้องกันเวท280เนาะทุกๆ50ขั้นนะคุณผู้ชมอันนี้นะครับโจมตีเร็วๆ720นะครับไม่น่าได้เท่าไหร่เลยคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับในโหมดแข่งขันเนี่ยภูมิคุ้มกันดาเมจกายภาพเพิ่มขึ้น 10%นะครับในโหมดแข่งขันก็อย่างโหมดพวก PVP อะไรแบบเนี้ย เนาะคุณผู้ชมมันจะได้แบบว่าไปตีกับคนที่แบบมีดาเมจกายภาพอีฟริตหรือว่าจะเป็นจริงเป็นอะไรแบบเนี้ยดาเมจกายภาพมันลดลงไป 10%เลยนะครับดังนั้นถือว่าเอาเรื่องและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่จะบอกว่าถ้าเราทำกิจกรรมมาในรอบนี้นอกจากตัวปีศาจใหม่ที่เราจะได้แล้วเรายังจะได้รับนะครับในส่วนของตัวของเนี่ยเอาไว้เล่นกิจกรรมในรอบหน้าด้วยนะเว้ยคือแบบเห็นไหมมีแต่โคตรเยอะต่อหนึ่งรอบนะครับ อยู่ที่ 45 ชิ้นต่อ 1 รอบ และก็มีไบโคเวอร์ มีที่รวมเศษนะครับ ปีศาจที่เป็นระดับ SSR บวก Limited นั่นเองเนาะ ซึ่งผมเก็บได้ครบแล้ว ก็เอามาอัพดาวเพิ่มได้นะคุณผู้ชม และมันก็จะมีอะไรอีกล่ะที่มีการอัปเดต แก้ไขปรับปรุงบั๊กนี่ขอไม่อ่านให้ละกัน เพราะว่ามันค่อนข้างยาวแล้วค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะคุณผู้ชม ดังนั้นนะครับนี่แหละก็จะมีแบบนี้เลยนะครับสำหรับของใหม่ที่มีการอัปเดตมา 2 กิจกรรมนั่นเองและก็มีในส่วนของการสปอยล่วงหน้านะครับว่า
ตู้ต่อไปนะครับอย่ามือลั่นเชียวมันจะมีตัวละครใหม่เนี่ยให้เราได้เก็บเกี่ยวกันในตู้หน้าแล้วก็คือสำหรับอัญเชิญมิตรตัวละครตู้ถัดไปนะครับมีแล้วคุณผู้ชมว่าตัวอะไรคุณผู้ชมมาลองทายกับผมดีกว่าผมคิดว่าเป็นตัวอาร์ทิมิตแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าตัวตู้หน้าจะเป็นตัวอะไรคุณผู้ชมลองพิมพ์ไว้ได้เลยนะฮะและสำหรับตู้รีเทิร์นในรอบนี้นะครับก็มีมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับก็1เนี่ยคือวิเวียน2ก็จะเป็นยอมมึงกันนะฮะและ3เนี่ยก็จะเป็นกราเวลใน3ตัวนี้นะครับผมมองว่า1เลยที่เราควรจะรีบเก็บหรือว่าถ้าเก็บมาแล้วคุ้มเนี่ยจะเป็นตัวของวิเวียนสำหรับตัววิเวียนนะครับยังเป็นตัวซับที่บัฟดาเมจที่ดีที่สุดถ้าเราอยากจะถมดาเมจแบบแรงๆเนี่ยขาดวิเวียนไปไม่ได้ผมเองก็ไม่มีวิเวียนเลยแต่ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเราคิดว่าดาเมจเราที่เราต้องการน่ะไม่ต้องการให้มันล้นหรือแข่งตีบอสจนมันเวอร์เกินไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีมันดีกว่านะดังนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะสละใบกาชาได้นิดนึงเนี่ยเพื่อเอามาสุ่มวิเวียนอ่ะผมว่ามันได้นะครับมันคุ้มอยู่แล้วก็เอามาใช้ได้เต็มที่นั่นเองคุณผู้ชมส่วนตัวที่เหลือยมกันเนี่ยมันไม่ควรแล้วนะครับแอสซัสซินก็จริงแต่ว่าดาเมจไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้วในช่วงหลังเดี๋ยวแอสซัสซินตัวใหม่ๆที่เก่งกว่าเนี่ยมันก็จะมาอีกถึงแม้ว่ามันจะเป็นธาตุแสงธาตุมืดก็ตามนะคุณผู้ชมและตัวที่3นะครับในส่วนตัวกราเวลสำหรับคนที่ทำมาครึ่งทางครึ่งกลางๆเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าทำไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครมันพอหลังจากที่มีในส่วนของตัวอาวุธลับเข้าไปบวกแล้วเนี่ยตัวละครมันก็สามารถที่จะกลับมาเริ่มแบกได้แล้วเหมือนกันนั่นเองเพราะว่ามันสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งการแบกทีมแสงหรือว่าเอามาเล่นกระดูกก็ได้แบบเป็นดาเมจวงกว้างอย่างเช่นเรามีจริงเอามาเล่นทีมกระดูกแบบเนี้ยแล้วมีกาเวลนะครับเป็นดาเมจวงกว้างเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถใช้คอมโบแบบนี้ได้เหมือนกันนะและในส่วนต่อมาเนี่ยก็คือมันจะมีปัญหาตรงที่ทีมท่าแสงเราขาดตัวดาเมจอยู่และตัวดาเมจในตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันมีแค่ตัวกราเบลแล้วก็จะมีตัวของอพอลโลแบบเนี้ยซึ่งมันทำยากเราก็ข้ามไปด้วยสำหรับอพอลโลเราก็จะแนะนำว่าเนี่ยกราเบลถ้าใครทำมาแล้วทำให้สุดไปเลยอย่างน้อยมันก็แบกทีมแสงได้หรือดันแสงหอแสงนั่นเองคุณผู้ชมในตัววิเวียนนะครับน่าสนใจอยู่ตัวเดียวสำหรับผมในตอนนี้ที่มันจะสามารถสั่นสะเทือนให้ผมนั้นแตกใบกาชาได้นะคุณผู้ชมและในส่วนของหออย่างที่ผมบอกไปเลยว่าตัวแบกหอแสงเราเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปหาตัวไหนมาแบกอย่างเช่นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีกาเบลคุณผู้ชมสามารถเอามาคอมโบทีมแสงได้แบบง่ายๆเลยนะครับและมันดาเมจเวอร์มากและแรงมากและยิ่งมาอาวุธลับเนี่ยมันก็แบกได้แบบยาวๆทำให้เราเนี่ยได้รับในส่วนของตัวมิดเอามาสุ่มใบกาชาได้แบบสบายๆเลยนะในจุดนี้เนาะเพราะว่าผมเองเนี่ยคือแบบทำหอแสงยากที่สุดแล้วนะครับไปบ่ได้ไปบ่รอดเลยจริงๆดาเมจไม่มีรู้สึกว่าตอนนี้มันจะมีใครมีแค่กาเบลที่สามารถทำดาเมจได้ในหอแสงแบบแบกได้นั่นเองคือแบบมันทำยังไงได้ล่ะตัวต่อไปถ้าเป็นอัลติมิตมันก็แบกได้แค่หอมืดใช่ไหมหอแสงก็ยังคงขาดอยู่เดี๋ยวผมรอดูสำหรับคนที่ไม่อยากได้กาเบลแล้วอยากได้ทีมแบกทีมแสงแบบเนี้ยมันจะมีตัวอีกทางเลือกหนึ่งก็คือตัวของมิมีนะครับที่เป็นสายนักยิงถ้าเรามาถึงช่วงตอนตัวมิมีมันเข้าได้เนี่ยเราก็สามารถเอามิมีมาแบกแทนกาเบลได้นั่นเองแต่ตอนนี้นะปัจจุบันมันยังไม่มีนะครับมันก็เลยต้องหาตัวมาทดแทนอย่างเช่นพวกกาเบลอะไรแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ